สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับผมซันซิลนะครับผมเป็นขวด3.2มิลลิลิตรนะครับผมเป็นขวดไซส์กลางนะครับจะนำตัวขวดนี้มาทำของใช้กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกกับขวดยาสระผมซันซิลครับ